ไม่เดินนะฮะอาจจะได้63126แต่ของเก้าแต่ของเก้าครับเฮ้ยมีปลาที่ไหนกันปลาแล้วปลาขาดค่ะคลื่นลมแรงไม่มีปลาดูแผงรอบปลาเลยไม่มีปลาขายมาตั้งหลายวันแล้วอ๋อไม่มีปลาทะเลวางขายหลายวันแล้วค่ะแต่ในคลื่นลมแรงเนี่ยช่วงได้มาก็ไม่เคยได้มาปลาของพื้นบ้านไงปลาบ้านเราก็จะมีพวกปลาวนลอยปลาเป็ดก็ออกไม่ได้วันก็วันนี้พอจะไปได้มั้งแต่ไม่รู้นะว่าเขาจะออกได้กันเปล่าที่บ้านก็ไม่มีใครออกเลยสักลำเดียวกลัวเรือจมมันครึ่งโลอะไรอ่ะเริ่มขึ้นแม่ฝนตกแม่ราคาผักก็ตอนนี้เหรอคะหน้าฝนผักขึ้นค่ะทุกอย่างก็อย่างตอนนี้คะน้าก็โลเกือบ50 บาทกระหล่ำปีก็45ผักกาดขาวก็มีผักกาดขาวที่ราคา35กระพุ้งจีนก็30 35ต้นหอมเนี่ย10 กว่าบาท15แต่ชีฝอยเนี่ย30มันเต้าโห13 บาท15 บาทแต่ช่วงนี้หน้าพรรษาผักจะแพงค่ะผักจะแพงนะแล้วก็แตงฟ้าก็เริ่มขึ้นเพราะว่าฝนตกมากๆพี่กระหนูขึ้นราคามะนาวก็ขึ้นผักขึ้นคนก็แย่ซื้อน้อยลงตอนนี้ก็เนาะไม่ค่อยมีเรือก็ไม่มีเรือก็เขาขายยากขายก้นกินอย่างเดียวก็ขายน้อยลงแล้วอาหารเล็กก็ไม่มีตลาดก็